เรามีงานแต่งงานเราจะมีพิธีอะไรบ้างการที่เราเป็น LGBTQ อ่ะพิธีกรรมแบบเนี้ยในทางประเพณีอ่ะเราสามารถทำได้สิเราสามารถปะแค่คนสองคนยืนจับมือกันท่ามกลางคนที่รักเราและเรารักเขาสวัสดีครับพอชามมาแล้วและนี่คือ Posh Arm Podcast วันนี้เรามาในพอดแคสต์ครั้งแรกใช่ครับเพราะฉะนั้นความพิเศษของ Posh Arm Podcast ใน EP นี้เราต้องมาเฉลิมฉลองอะไรกันหน่อยกฎหมายสมรสเท่าเทียมอะครับณวันนี้ที่เราอัดกันอยู่นะครับก็เรียกได้ว่ามีแนวโน้มที่ดีมากที่จะได้ผ่านออกมาประกาศมาเป็นกฎหมายอย่างสมบูรณ์แบบใช่ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะแต่งงานกันได้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นPosh Arm Podcast EP 1 นี้จะเป็นท็อปิกที่ว่าเป็น LGBTQ+ ถ้าจะจัดงานแต่งงานมันต้องทำยังไงอะเฮ้ยแล้วมันจะเหมือนกับงานชายหญิงปะนั่นน่ะสิมันจะต่างกันตรงไหนไหมอะเราก็เลยทำการ Google เพราะเราก็ยังไม่เคยจัดงานแต่งงานนะเอาจริงๆงานที่ใกล้ที่สุดสำหรับเราที่ถือได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่เราลงมือทำกันเองแล้วก็จัดเป็นงานของเราเองอะก็คือเป็นแบบPosh Arm Fan Meeting ใช่ก็คือเอาจริงๆก็ขาดแค่นิมนต์พระก็กับตัดเค้กแต่งงานเหรอ ก็เรียกว่าเป็นงานแต่งงานได้แล้วมั้งถ้าใครได้ไปอะเนาะตอนนั้นก็จะจำได้ทีนี้ถ้าเราจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายในอนาคตถ้ากฎหมายเขาผ่านออกมาเราก็คงอยากจะเรียกว่าอะไรอะจัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองการจดทะเบียนสมรสของเราหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่างานเลี้ยงแต่งงานนั่นแหละงานแต่งงานนั่นแหละแล้วถ้าเราจะจัดหรือใครที่จะแต่งเหมือนกัน LGBTQ หรือชายหญิงทั่วไปอะไรก็แล้วแต่ต้องทำไงอ่ะบางคนไม่รู้จะนับเริ่มจากตรงไหนเราจะยังไงวะเราจะคือจริงๆถ้าเราไม่มีแพลนอ่ะเราก็จะจินตนาการไปแบบที่อาร์มก็จินตนาการนี่แหละแบบเฮ้ยถ้าอาร์มคุยกับพี่พอชว่าถ้าเรามีงานแต่งงานถ้าเราจะจัดกันอ่ะอาร์มก็จินตนาการไปไกลเลยเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนั่นก่อนเรื่องไหนมันมีดีเทลของมันที่มันไล่1 2 3 4แล้วเป็น chain of thought ให้เราได้คิดกันเลยอ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าทำยังไงข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ถ้าเราจะแต่งงานกันครับผมข้อแรกเซอร์ไพรส์ไหมต้องมีการขอก่อนจะจัดงานแต่งงานเราก็ต้องบอกก็ต้องขอเขาแต่งก่อนเนาะถูกปะซึ่งนี่ก็ขอไปแล้ว10 ปีแล้วที่ขอแต่งงานมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ของเราคือทำไปแล้วถูกปะข้อนี้ก็คือคุณไปขออีกคนหนึ่งเขาแต่งก่อนเนาะถึงจะไปคิดจัดงานได้เนาะต้องให้เขาโอเคกับคุณก่อนในเวของ Posh Arm เนี่ยคือพี่ Posh ได้ขออาร์มแต่งงานไปแล้วก็ได้มีการไปคุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วพี่ Posh พาอาร์มไปคุยกับพ่อแม่ของอาร์มก็คือเรียกได้ว่าขออาร์มแต่งงานปุ๊บอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็ไปขอพ่อขอแม่เขาเลยว่าผมขอลูกเขาแต่งงานแล้วนะแล้วลูกเขาก็เซย์เยสแล้วนะซึ่งจะบอกว่ายากกว่าการขออาร์มแต่งงาน ไม่ใช่ยากหรอกตื่นเต้นกว่าหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายโอเคแล้วครับผมข้อหนึ่งจริงๆของเรานะตอนนี้ก็คือเราต้องไปดูฤกษ์ก่อนป่ะดูฤกษ์หรือเรียกว่ากำหนดวันดีกว่ากำหนดวันแต่งว่าเราจะจัดงานวันไหนใช่ไหมเพราะถ้าไม่งั้นก็อีกสักพักนึงเอาเราเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะวันแต่งงานมันสำคัญมากที่จะต้องกำหนดเพราะว่าบางคนอย่างที่อาพูดคือต้องดูฤกษ์ถ้าสำหรับพี่เน้นเลิกสะดวกซึ่งเอาจริงๆแล้วคำว่าเลิกสะดวกเนี่ยจัดให้เป็น priority สุดท้ายเลยเพราะว่าแบบเลิกสะดวกคือเราสะดวกฉันสะดวกพ่อแม่สะดวกหรือใครสะดวกเดี๋ยวว่ากันแต่การดูฤกษ์มันมีหลายศาสตร์มากเลยนะที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยศาสตร์จีนศาสตร์ไทยต่างๆนานามีหมดแล้วแต่ใครจะเชื่อแบบไหนอยากแบบไหนที่สบายใจกับเราและครอบครัวได้เลยว่าอย่างพี่รู้สึกว่าเราไปสวมแหวนกันมาแล้ววันที่28ตุลาเมื่อก็เกือบ10 ปีที่แล้วถ้าเราเอาอันเนี้ยเป็นเลิกดีของเราก็ได้แล้วแต่คู่ไหนสะดวกแบบไหนเราสะดวกแบบนี้คุณสะดวกแบบนั้นได้ยินมาอย่างนึงคือชอบมากก็ที่ว่าเราแต่งงานกันไม่ได้แต่งงานแค่2 คนเราแต่งงานกับครอบครัวของเราด้วยเพราะฉะนั้นการที่ทำอะไรแล้วคนในครอบครัวของเราไม่มีความสุขเช่นพี่อยากเลิกสะดวกแต่
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราเขาอยากให้หาเลิกถามพระสิอะไรสิอันนี้เราก็ต้องคุยกันให้เคลียร์ในครอบครัวด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้แต่งงานแค่2คนเนาะการแต่งงานของเรามันควรจะสร้างความสุขให้มันการแต่งงานของสร้างบอนในครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องลองคุยกันแบบบางบ้านแบ่งให้เลยนะว่าแบบงานเช้าคืองานของพ่อแม่ทำเพื่อพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่งานเย็นเป็นของเด็กๆของลูกของอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็แฮปปี้ทั้งสองฝ่ายนะแล้วก็เจอกันตรงกลางนะถูกปะแล้วสิ่งสำคัญในอย่างหนึ่งคือคุณต้องกำหนดวันให้ได้เพราะถ้าคุณดูเลิกแล้วเป็นเลิกดีเนี่ยวันเลิกดีคุณไม่ได้รู้แค่คนเดียวนะนั่นหมายความมีอีก100 กว่าคู่ที่พร้อมจะใช้วันนั้นด้วยเหมือนกันซึ่งจริงนะแล้วเขาจะแย่งกันข้อแรกคือสถานที่และแย่งแขกช้าหมดอดนั่นหมายความว่าในวันนั้นพี่อาจจะได้รับซองการ์ดแต่งงานมาเคยวิ่งงานแต่งงานคือแบบใช่วันดีวันเลิกดีอย่างเงี้ยป่ะข้อที่2คือค่าใช้จ่ายรู้วันแล้วต้องรู้งบที่เราโอเคกับวันนั้นด้วยค่าใช้จ่ายเนี่ยเราอาจจะคือเราประเมินยังไงดีวะเราอาจจะประเมินเงินที่เรารู้สึกว่าเตรียมสำหรับจัดงานหนึ่งจัดอีเวนต์หนึ่งแล้วให้เราไม่รู้สึกว่าลำบากถูกไม่ลำบากก็คือเราต้องหางบตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าพี่มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่จะแบ่งยังไงงานเช้างานเย็นอย่างว่าอะไรก็ว่าไปเคยเห็นของเพื่อนนะว่าแบบเหมือนแบบงานเช้าโอเคเป็นแบบฝั่งเจ้าสาวรับผิดชอบงานเย็นเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ่าวรับผิดชอบเองสำหรับเรามองว่างานนี้มันเป็นงานของเราทั้งคู่ถ้าสมมติว่าเราจะมีงานแต่งงานหนึ่งเนาะมันเป็นงานของเราทั้งคู่เพราะฉะนั้นสำหรับว่าเราใช้กองกลางของเราmanage ตรงเนี้ยน่าจะแฮปปี้ดีทำยังไงก็ได้ให้วันนี้เป็นที่น่าจดจำและมีความสุขกับคนในครอบครัวกับทุกคนรอบตัวเราเราต้องคุยกันแล้วแบ่งเขาเรียกอะไรสัดส่วนของมันอะไรเงี้ยที่เราต้องรู้ค่าใช้จ่ายก่อนเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะเชิญแขกได้แค่ไหนด้วยงบนี้ซึ่งนำไปสู่ข้อต่อไปคือคุณต้องลิสต์รายชื่อแขกเพื่อหาจำนวนแขกเรื่องนี้เอาจริงๆปะเคยคุยกับพี่พอชนานมากแล้วนะว่าแบบถ้าเรามีงานแต่งงานเราเชิญแขกกี่คนวะเอาถ้าแบบไทยเนาะก็จะมีประถมมัธยมเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่เพิ่งรู้จักเพื่อนที่เป็นลูกค้าเพื่อนที่เป็นอะไรรวมไปรวมมา600 700 พันคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสเกลที่ปกติมากเคยคุยกับฝรั่งที่เป็นเพื่อนกันเขาตกใจมากนะว่างานแต่งงานเธอแบบงานแต่งงานที่ประเทศไทยมีแขกกันแบบ 400-500 คนอะไรอย่างเงี้ยเหรอพอฝรั่งเขาแต่งงานกันคือแขกแบบ70 คนเต็มที่แบบ200อะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้ก็คืออยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคู่ละแล้วแต่เราดูงบเราก่อนอันนี้เราควรพูดอย่างไม่ฝันเนาะเราควรดูจำนวนแขกก่อนแล้วค่อยไปขยับงบหรือว่าเราดูงบตั้งงบแล้วเราค่อยมาขยับแขกถ้าสำหรับพี่งบก่อนเพราะอย่างที่บอกคือมันต้องเป็นวันที่มีความสุขและไม่ลำบากและไม่แบบมานั่งเสียใจในภายหลังว่าทำไมฉันไปสร้างหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมองแบบลิงก็ได้นะแต่สำหรับอัมก็จะมองอีกอันนึงว่าเฮ้ยแต่แบบแขกที่เราจะเชิญมามีทั้งเพื่อนมีทั้งใครต่อใครได้ต่างๆนานาเราก็อยากที่จะให้เขามาร่วมอวยพรกับเราในวันเนี้ยโอเคถ้าอย่างนั้นมันก็ขยับสเกลไว้เขาเรียกว่าขยับแบบเรโชได้ว่าอย่างที่พี่บอกถ้าเรามีงบเท่านี้แต่เรามีงบเท่านี้มีแขกอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาข้อถัดไปข้อ4ก็คือธีมงานรูปแบบงานสมมุติว่าอย่างว่าก็อยากได้แขกเยอะอะแต่งบฉันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราอาจจะจัดเป็นงานเล็กๆไหมก็คือแขกมาเยอะแต่ว่าคือเห็นชัดสุดเลยนะคืออะไรรู้ป่ะเลี้ยงแต่น้ำไหมไม่ใช่ไม่ยังไงล่ะทำอะไรก็ไม่พี่มองว่าเรางานแต่งงานคือหน้าตานึกออกปะพี่มองว่างานแต่งงานคือความสุขของเข้าใจแต่มันก็คือแบบเราเชิญแขกมาเราเป็นโฮสต์เนาะเราเชิญแขกมาปุ๊บอะในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านหรือเป็นโฮสต์อะมันต้องเลี้ยงดูปูเสือแขกให้ดีอะดีประมาณ1ประมาณ1เพราะ
อันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆความเห็นส่วนตัวแบบ1,000%เลยนะพี่ไม่เคยคาดหวังเลยเวลาไปงานแต่งงานใครแล้วพี่จะต้องได้กินดีอยู่ดีนั่งดีอะไรแต่อย่างน้อยต้องอิ่มปะไม่ด้วยไม่กินจริงเหรอกินข้าวไปก่อนหรือไม่ก็ไปกินข้าวหลังงานเพราะเมนไอเดียคือพี่มาแสดงความดีกับคน2คนนั้นนี่คือสำหรับพี่ไม่เคยบ่นด่าใครแล้วบ้าใครเขาจะไปบ่นด่ามันไม่ใช่แต่คือแบบอาร์มคิดอาร์มไม่ได้คิดในฐานะแขกเว้ยอาร์มคิดในฐานะของคู่บ่าวสาวที่เข้าใจที่จะต้องเลี้ยงรับรองแขกนึกออกปะเนี่ยเห็นไหมยังมีตั้งหลายข้อยังไปไม่ถึงจบเลย คิดไม่ตรงกันถ้าสเกลงานและรูปแบบของงานนะมันจะรีเลทกับตัวบัดเจ็ตอะทางออกที่เราเห็นง่ายที่สุดเลยคือสมมุติว่าในไอเดียในความฝันของเราเลยคือเราฝันว่าไฟน์ไดนิ่งซิทดาวน์ดินเนอร์มีอาหารเป็นคอร์สทุกคนนั่งโต๊ะสวยงามเสิร์ฟอาหารอะไรแบบนี้ในความรู้สึกในความฝันของอาร์มไม่หมายความว่าทางออกที่เห็นน่ะสมมุติว่าถ้าในไอเดียเราอยากได้แบบนี้แต่แขกเรามันเกินแล้วมันทำให้เราถ้าเราแต่งแบบเนี้ยมันโอเวอร์บัดเจ็ตเกินไปแล้วเราไม่สามารถลดแขกให้มันมีกับบัดเจ็ตเราได้อะเราก็จะลดมาจากซีดาวดินเนอร์มันอาจจะกลายเป็นโต๊ะจีนอาจจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวเหมือนกันเว้ยโต๊ะจีนหนึ่งก็แพงเนาะอาจจะลงมาบุฟเฟ่หรืออาจจะลงมาค็อกเทลอย่างเงี้ยหรืออาจจะลงมาน้ำอย่างเดียวเน้นบันเทิงมีแบบสมมุติเลยเราไปในผับเหรอใช่สมมติเราจัดในผับแล้วก็เสิร์ฟเป็นแบบฟิงเกอร์ฟู้ดเงี้ยหรอฟิงเกอร์ก็อย่างที่บอกมองจากมุมมองพี่ล้วนๆคนเดียวนะไม่ได้อะไรใครก็คือไม่ได้หวังอิ่มหวังมาแสดงความยินดีมาแฮปปี้กับคู่บ่าวสาวแค่นั้นน่าสนใจทีนี้เราจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่เราทำ2คนไม่ได้แน่นอนข้อ5ถูกต้องฮะข้อ5มันคือเราต้องหาผู้ช่วยคือเอาจริงๆเราประสบพบเจอมาจากการที่เราจัดแฟนมีตเนาะแล้วทำเองหมายความว่าไม่ได้เรียกว่าทำเองก็ไม่ได้คือพยายามที่จะทำเองแล้วแค่ไม่กี่คนตอนนั้นเราไม่ได้มีแพลนเนอร์เราทำเองหมดแต่เรามีออร์แกไนเซอร์กับแพลนเนอร์ไม่เหมือนกันเนาะเราเป็นแพลนเนอร์เองเนี่ยอย่างเงี้ยเราทำเลยข้อไหนต้องเริ่มตรงไหนต้องงี้แต่ออร์แกไนเซอร์คือเมื่อถึงวันนั้นเขาจะเป็นคนให้เราทุกอย่างใช่เขาจะเป็นคนมาจัดเวทีให้เพราะเราคงไม่ไปตอกตะปูโป๊กทำเองหมดอีกถูกว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนแล้วหาออร์แกไนเซอร์ก็คือหาเวิร์กเกอร์เขาวันนั้นเขาจะเป็นคนคอยทำรันคิวจะช่วยเราอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยทั้งกายและใจคือแบบคือมันเดรนพลังไปเลยอะแต่คือเหนือสิ่งอื่นใดคือแฮปปี้นะพอเห็นว่าเฮ้ยงานเรามันแบบมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีมันแฮปปี้นะแต่along the wayก่อนที่มันจะมาถึงณวันงานอะมันเหนื่อยมากเรายิ่งว่าเป็นคนแบบดีเทลมากอะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นจุกจิกอะไรที่มันเป็นดีเทลจัดๆแล้วเราลงไปดีเทลกับมันมากมันคอนซูมทั้งเวลาและพลังของเราไปเยอะมากมีกี่ครั้งที่รู้สึกว่าไม่น่าจัดเลยวะตลอดเวลาพูดตรงๆพี่ตลอดเวลาที่จัดงานแฟนมีตแล้วแพลนงานอีกสมมติอีก2 อาทิตย์จะถึงอะไรเงี้ยรู้สึกบ่อยมากว่าแบบไม่น่าจัดเลยไม่น่าจัดเลยไม่เอาเลยตลอดเวลาซึ่งพี่มั่นใจว่างานแต่งงานทุกคนต้องผ่านจุดนี้แน่นอนไม่เอาแล้วไม่จัดแล้วไม่อยากทำแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าได้เป็นแบบไบรซิล่ากรูมซิล่ากันแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นเราเห็นละจากไอ้อีเวนท์ที่เราเคยทำเนาะเพราะฉะนั้นว่าการหาผู้ช่วยแล้วการที่ระบุไปเลยว่าคนนี้ช่วยอย่างนี้คนนี้ช่วยงานนี้คนนี้ช่วยงานนั้นอย่างแบบครบถ้วนอ่ะเขาจะช่วยล่นไม่ใช่แค่ล่นระยะเวลานะไม่ใช่ล่นว่างานที่แบบเราจะต้องไปทำเองหรืออย่างนี้นะแต่เขาช่วยเราทางใจด้วยนะทีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้ามีงบเขาก็จะใช้ wedding planner กันwedding planner ก็จะเข้ามาจับมือเราเขียนเลยว่าคิดยังไงมีแบบนี้พูดง่ายๆ wedding planner เหมือนคนที่แต่งงานมาแล้ว20 รอบ30 รอบอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนแต่งงานครั้งแรกไม่เคยแต่งครั้งแรกครั้งเดียวอย่างงี้ถูกป่ะแต่ wedding planner แม่งแต่งงานมา20-30 รอบแล้ว professional มากเพราะฉะนั้นเขาจะให้ความเขาเรียกว่าอะไรให้คำปรึกษาและจับจูงมือคนตาบอดเดินข้ามถนนไปได้ง่ายๆกว่าการที่เราแบบ
เฮ้ยทำเองแพลนเองทุกอย่างติดต่อเองอะไรใดๆแต่มันก็แลกมาด้วยค่าใช้จ่าย ซึ่งถ้าคุณไหวก็โอเคเห็น wedding planner ของเพื่อนบางคนนะครับคือเขาไม่เป็นเช็คลิสต์ให้เราเลยคุณทำอันนี้หรือยังอันนี้ทำแล้วนะโอเคจบอันนี้โอเค consider ไว้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะรอได้เวลาไทม์ไลน์เป็นแบบนี้โอเคไปข้อถัดไปเป็นนี่เฮ้ยแล้วพอเราจัดการแบบนี้ในแพลนของเขาแล้วอย่างแบบ well organized แล้วอ่ะมันจะแต่งงานมาแล้ว30 ครั้งมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกแพนิคเพราะทุกอย่างมันมีการจัดเตรียมไว้แล้วเราจะไม่มีการแบบเฮ้ยฉันลืมอันนี้ฉันก็ลืมอันนั้นฉันก็ลืมอันนี้นี่การแต่งงาน1 ครั้งมีแบบ3 งานอย่างเงี้ยมีงานขันหมากรดน้ำพิธีไทยเสร็จปุ๊บต่อพิธีจีนมีขังเต้ยกน้ำชาแล้วงานเย็นมีเป็นก็งานเย็นเนาะและยังไม่จบมี after party ต่ออีก4 งานอย่างเงี้ยการที่เรามีแพลนเนอร์เอาว่ามันอุ่นใจพูดถึงงานเช้างานเย็นงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีงานแต่งงานครับเราจะมีพิธีอะไรมั้งพี่ชอบงานเรียบง่ายมากๆแบบไม่ต้องมียกน้ำชาไม่ต้องมีงานสินสอดไม่ต้องมีอะไรมากมายอะไรเงี้ยแค่คน2 คนยืนจับมือกันท่ามกลางคนที่รักเราและเรารักเขามากมายอะไรเงี้ยก็สำหรับพี่แบบโอเคกับมันมากแล้วไม่รู้ว่าการที่เราเป็น LGBTQ อ่ะแล้วพิธีกรรมแบบเนี้ยในทางประเพณีอ่ะเราสามารถทำได้สิเราสามารถปะเขาไม่ได้ห้ามอะไรแล้วนะก็ได้ทำได้แบบถ้าอยากทำไม่รู้ไง ถ้าอยากทำก็ทำได้แหละแรปอัพข้อผู้ช่วยให้อีกรอบหนึ่งละกันคือการมีผู้ช่วยต้องมีแล้วผู้ช่วยเนี่ยจะสร้างความสบายใจให้กับเราสบายกายสบายใจใช่ผู้ช่วยจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนหรือจะใช้เงินก็คือ wedding planner ก็อันนั้นแล้วแต่คุณสะดวกก็เลือกเอาแล้วข้อคุยหลายๆที่เห็นข้อดีของ wedding planner นะคือบางทีอย่างที่ลิงบอกแหละเขามีประสบการณ์ในการแต่งงานมาแบบ20 30 100 รอบบางทีคอนเนคชั่นบางอย่างอ่ะเขาดีใช่เพราะเขาก็จะรู้แบบที่นี่สิที่นั่นสิสถานมันก็จะนำไปสู่ข้อถัดไปคือสถานที่เพราะตอนนี้เรารู้งบรู้จำนวนแขกรู้ธีมรู้อะไรแล้วก็จะนำมาสู่แล้วจะไปจัดที่ไหนใช่ไหมสถานที่เนี่ยถ้าถามหมอสถานที่เนี่ยวนกลับไปก่อนว่าคุณเลือกวันเลิกดีคนอีก100 คู่ก็รู้วันนี้ว่าวันเลิกดีมันว่างให้เธอหรือเปล่าวะสถานที่นี้แล้วคนอีก100 คู่ก็อยากได้วันนี้และสถานที่นี้เหมือนกันต้องทำเร็วต้องเตรียมตัวให้เร็วซึ่งทุกวันนี้โรงแรมฮิตมีอยู่ไม่กี่ที่แต่มันก็จะมีแบบไม่เรียกว่าเป็นสถานที่ทางเลือกแล้วกันแต่เป็นแบบสถานที่ที่เป็นใหม่ๆขึ้นมาจะมีเป็นแบบเป็น wedding area ที่แบบเลยที่สำหรับจัดการแต่งงานเฉพาะเลยใช่หรือว่าจะเป็นแบบoutdoor จะเป็นแบบมีสวนใหญ่ๆหรือมีอะไรก็มีนะพี่ก่อนพี่อยากมีงานแต่งงานในสวนอยากมีต้นไม้ใหญ่ๆหญ้าเขียวๆแล้วก็มีไฟน้อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบมืดเลยอย่างเงี้ยหรอก็ได้สลัวยิ่งสลัวในสวนเพราะเป็นคนชอบต้นไม้ก็อยากถ้าอยากมีงานแต่งงานอยากมีงานแต่งงานในสวนโอเคเข้าใจซีดนี่แปลว่าอะไรวะไม่ก็พยายามจินตนาการไปไงแล้วจินตนาถึงความมันต้องโรแมนติกแน่เลยเอาจริงๆเราเคยเจอที่หนึ่งลิงเคยพูดกับลิงจำได้เปล่าที่เชียงใหม่จำได้เป็นลานที่สวยมากแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางแล้วก็บรรยากาศพอเราเข้าไปวันนั้นเป็นงานเลี้ยงสักอย่างหนึ่งแล้วแบบบรรยากาศแบบลิงพูดกับเลยว่าแบบถ้าพี่จัดงานแต่งงานคือเดินเข้าไปเห็นปุ๊บจับมือแบบเฮ้ยมันเหมือนภาพที่พี่แบบคิดเลยแบบลานหญ้ากว้างๆแล้วมีต้นไม้แบบครับใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเป็นประธานอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเราได้แบบแต่งงานใต้ต้นไม้นั้นได้สวมแหวนใต้ต้นมันแบบมีอีกที่หนึ่งที่ใกล้เคียงนะก็โบนันซ่าแล้วก็มีคาเฟ่หนึ่งที่กาญจนบุรี
นั่นสวยมากนั่นก็สวยมากนั่นคือเรื่องสถานที่บางคนอาจจะชอบแบบไม่อยากแต่งในโรงแรมในอินดอร์เย็นๆเอาจริงๆข้อดีของการจัดงานแต่งงานในโรงแรมอ่ะคือบางทีอ่ะเขาจัดเป็น full package มาให้อ่ะครับโรงแรมคือแน่นอนมีแอร์สะดวกสบายห้องน้ำห้องท่าที่จอดรถหรือบางทีมีรวมอาหารซึ่งจริงๆทุกที่จะรวมอาหารให้อยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นพอ full package มาปุ๊บอะครับมันสามารถปุ๊บรับจบได้ครบจบในที่เดียวถูกต้องสะดวกแล้วก็จะมีเรื่องแบบห้องแต่งตัวมีแบบสมมติบางคนจะต้องแบบส่งตัวบ่าวสาวอะไรแบบนี้เนาะมีแบบข้างบนทำพิธีส่งตัวอะไรต่อได้เลยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นโรงแรมก็สะดวกดีแต่ไม่ใช่ว่าแบบมาตรงอื่นก็ไม่สะดวกนะเพราะว่าเอาจริงๆว่าสถานที่หรือเวนิวพวกเนี้ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคู่บ่าวสาวอยากจะเตรียมอะไรพิธีอะไร1 2 3 4บ้างแล้วเขาก็จะต้องเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมนั่นแหละใช่จะบอกว่าต้องจบแล้วเพราะไม่งั้นมันจะยาวเกินมากแต่มันยังไม่จบมันยังไปไม่ถึงวันแต่งงานเราจบ EP นี้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อ EP 2 ครับใช่ไปแล้วครับกับพ่อชามพอดแคสต์ EP 1 เดี๋ยวไว้มาเจอกัน